วัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่ติดตามฟังการแถลงข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ 26 มิถุนายน 2568 นะคะขอเริ่มการแถลงข่าวในวันนี้ด้วยการสรุปประเด็นที่เกี่ยวข้องกับมิติการต่างประเทศนะคะที่ได้มีการหารือกันในที่ประชุมสบทกเมื่อเช้าวันนี้ก่อนที่จะสรุปเป็นภาษาอังกฤษและเรียนเชิญท่านโฆษกด้านความมั่นคงของสบทกให้ข้อมูลต่อไปนะคะในวันนี้มี2ประเด็นค่ะ2ประเด็นหลักที่ฝากพี่น้องประชาชนนะคะดังนี้ประเด็นแรกนะคะประเด็นเรื่องการติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนที่จุดผ่านแดนต่างๆนะคะเมื่อเช้านี้ที่ประชุมรับรายงานจากหน่วยงานในพื้นที่นะคะที่รับผิดชอบการบริหารจุดผ่านแดนต่างๆตามนโยบายของสบทกเพื่อติดตามการปฏิบัติตามมาตรการยกระดับความเข้มข้นของการควบคุมด่านซึ่งที่ประชุมได้รับทราบว่าส่วนใหญ่นะคะเป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะทั้งนี้ตามที่ท่านอาจเห็นในสื่อสังคมออนไลน์นะคะว่ามีบางจุดที่มีชาวกัมพูชาจำนวนมากรอข้ามแดนกลับประเทศฝ่ายไทยได้หารือเจรจากับฝ่ายกัมพูชานะคะเพื่อสามารถขยายเวลาออกสำหรับการเปิดด่านฝั่งกัมพูชานะคะและในที่สุดได้บริหารจัดการให้การผ่านแดนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะโดยในที่สุดมีชาวกัมพูชาในจุดนั้นนะคะจำนวน722คนที่เดินทางข้ามแดนได้ซึ่งรายละเอียดเหล่านี้สามารถติดตามได้จาก Facebook ของสบทกนะคะสำหรับผู้ที่สนใจติดตามรายละเอียดและเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะสามารถติดตามได้ตรงนี้นะคะขอย้ำนะคะแม้ว่ามาตรการต่างๆจะเพิ่มความเข้มงวดขึ้นสำหรับผู้ผ่านแดนทั้ง2ประเทศนะคะรวมถึงชาวต่างชาติเช่นกันนะคะชาวต่างชาติอื่นๆและมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดแต่ขอยืนยันอีกครั้งนะคะว่าการผ่านแดนเพื่อความจำเป็นด้านมนุษยธรรมโดยเฉพาะกรณีผู้ป่วยมารักษาพยาบาลนะคะนักเรียนนักศึกษาที่มาเรียนหนังสือและการจับจ่ายใช้สอยเพื่อชีวิตประจำวันของประชาชนของทั้ง2ฝ่ายนะคะยังคงดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้สบายใจได้เลยนะคะว่าในกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินฝ่ายไทยพร้อมอำนวยความสะดวกให้ตลอด24 ชั่วโมงนอกจากนี้นะคะขอให้ทุกท่านทราบแล้วมั่นใจด้วยว่าการดำเนินการทุกอย่างของรัฐบาลไทยนะคะเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนมีการประสานงานและพิจารณาจากข้อมูลที่ได้รับจากหน่วยงานทุกฝ่ายในพื้นที่ทุกวันเลยนะคะอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะคะในที่ประชุมสบทกและยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นหลักนะคะตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักมนุษยธรรมและสิทธิมนุษยชนนะคะตามที่ฝ่ายไทยยึดถือและปฏิบัติมาโดยตลอดซึ่งในขณะที่ไทยกำลังอยู่ในวาระการเป็นสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะคะที่เรียกกันว่า Human Rights Council ก็ย่อมเพิ่มความรับผิดชอบของไทยในเรื่องดังกล่าวนะคะประเด็นที่2ในวันนี้นะคะเรื่องของมาตรการเยียวยาทางเศรษฐกิจที่ประชุมเมื่อเช้านี้นะคะก็ได้มีการหารือถึงแนวทางการบริหารผลกระทบทางเศรษฐกิจจากมาตรการต่างๆเช่นการช่วยเหลือเยียวยาภาคเอกชนและผู้ประกอบการไทยในกัมพูชาเป็นการเฉพาะนะคะที่น่าจะได้รับผลกระทบจากการที่ฝ่ายกัมพูชาระงับการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงจากประเทศไทยส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกหลายแห่งนะคะได้รับคำเชิญเข้าร่วมการประชุมกับพวกเราในเช้าวันนี้นะคะเพื่อให้ข้อมูลและให้ความเห็นที่เป็นประโยชน์แก่การพิจารณาทางเลือกต่างๆพร้อมเตรียมการรับมือในเรื่องของการค่าใช้จ่ายที่อาจจะเพิ่มขึ้นนะคะพื้นที่รองรับสินค้านะคะและบริหารสถานการณ์ต่อไปในส่วนของพื้นที่ชายแดนนะคะที่ประชุมก็ได้รับฟังรายงานจากการดำเนินการของหน่วยงานต่างๆภายใต้การประสานงานของศูนย์สั่งการชายแดนในแต่ละจังหวัดนะคะโดยการอำนวยการของผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งในการอำนวยความสะดวกด้านการจำหน่ายสินค้าและช่วยเหลือเกษตรกรนะคะซึ่งเกี่ยวกับประเด็นนี้ท่านโฆษกฝ่ายความมั่นคงจะให้รายละเอียด
เพิ่มเติมต่อไปนะคะ If I may now switch to English and wish everyone a good afternoon for tuning in from home, and thank you for doing that and tuning in from work as well. Also to the members of the press, thank you for joining us today. Let me begin now quickly with an English translation of what I just briefed in Thai regarding issues discussed this morning at the Ad Hoc Center for Thailand-Cambodia border situation. And after this, as usual, Rear Admiral Surasan Khongsiri, our spokesperson for security issues, will provide more detailed information. For myself, I have two main points to share with listeners today and viewers today. The first point, as is customary for every day since the start of our meetings, I will update all of you on the situation in the area. This morning, the Ad Hoc Center received updates from the relevant authorities responsible for implementing the heightened measures at various border crossing points. This, of course, based on the direction given by our Ad Hoc Center. The overall situation has been reported to be quite orderly for the most part. At the same time, and as many of you may have seen through social media channels, there were some points where large numbers of Cambodian nationals were waiting to cross back into Cambodia. At these locations, Thai officials were able to discuss with our Cambodian counterparts to extend the opening hours of the crossing, and in the end, they were successful in smoothly managing the crossing of approximately 722 Cambodian nationals, at this point in question. You can follow up for more information on these and other specific issues for details on what transpired and how the issue was resolved on our Ad Hoc Center's Team Thailand Facebook page. Let me emphasize here that while current measures are being implemented for nationals of both sides and other foreigners in the area, border crossings for humanitarian needs remains unobstructed. This is especially the case for medical treatment, students, and crossings for purchases of everyday necessities by people of both sides. Please be assured in particular that for medical emergencies, Thai authorities stand ready to provide 24-hour assistance. We reaffirm that all actions of the Royal Thai government follow clear and well-coordinated procedures and are taken based on the information we receive from agencies on the ground, as we do every single morning in our meetings. National interests and those of the people in the area are always paramount, while Thailand adheres firmly to humanitarian and human rights principles in line with our long-standing tradition and practice. Our current membership of the United Nations Human Rights Council, the HRC, further ensures our accountability to these basic principles. Second point, this morning's meeting also discussed management and relief measures to manage economic impacts on the private sector and Thai business operators in Cambodia who may be affected by Cambodia's prohibition of fuel imports from Thailand. A number of additional and relevant line agencies joined us this morning in the meeting to provide useful information and opinions on these specific matters in order, very importantly, to make preparations, to seek options, to manage the situation in terms of additional measures such as preparing a budget and storage facilities. From our border areas, today's meeting heard reports on the operations of agencies under the supervision of the Provincial Border Command Center, which are under the direction of each provincial governor and extends to measures such as trading channels to assist our farmers. We will hear more updates and details from our spokesperson for security matters on this issue. So please allow me to give him the floor at this time. Thank you. ครับก็ขอบคุณนะครับในส่วนของความมั่นคงนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตเน้นย้ำเรื่องของกลไกการทำงานของไทยนะครับว่าเป็นการดำเนินการอย่างเป็นเอกภาพและเป็นขั้นเป็นตอนนะครับโดยมีมาตรการต่างๆที่ไทยกำหนดนะครับมาจากมติของสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งมีผู้แทนระดับสูงของหน่วยงานต่างๆทางด้านความมั่นคงและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นกรรมการสั่งผ่านการปฏิบัติ
ครับของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทกแห่งนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับสบทกก็จะเป็นหน่วยเฉพาะกิจที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ไขสถานการณ์ไทยกัมพูชาในขณะนี้ครับการสั่งการนะครับก็จะถูกสั่งการไปยังกองทัพซึ่งมีกองกำลังป้องกันชายแดนต่างๆเป็นผู้ปฏิบัติในพื้นที่ครับทั้งนี้สบทกก็เองก็มีหน้าที่บูรณาการงานที่เกี่ยวข้องนะครับแก้ไขผลกระทบจากสถานการณ์อาทิการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมถึงผู้ประกอบการทั้งไทยนะครับทั้งในและต่างประเทศแล้วก็การขนส่งสินค้าข้ามแดนต่างๆเป็นต้นนะครับที่ผ่านมานะครับมาตรการในการเปิดด่านได้ถูกยกระดับการควบคุมให้เข้มข้นขึ้นนะครับซึ่งไทยก็คำนึงถึงการดำเนินการที่เป็นไปตามหลักมนุษยธรรมและสิทธิมนุษยชนอย่างต่อเนื่องนะครับประชาชนในพื้นที่ทั้งชาวไทยและกัมพูชาเองก็ยังสามารถเดินทางกลับภูมิลำเนาของตนได้และสามารถเข้ามาจับจ่ายซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับทางหน่วยงานในพื้นที่ก็ยังดำรงความเข้มงวดในการกวดขันผู้ผ่านเข้าออกครับที่ผ่านมาก็อาจจะปรากฏเป็นภาพข่าวนะครับว่ามีการจับกุมชาวกัมพูชา2 คนนะครับเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นการดำเนินการต่อผู้ที่กระทำผิดต่อกฎหมายตรวจคนเข้าเมืองนะครับซึ่งเป็นกฎหมายที่ยังมีผลบังคับใช้ตามปกติโดยรายหนึ่งนะครับเป็นผู้ที่ไม่มีใบอนุญาตเข้าเมืองส่วนอีกรายหนึ่งก็เป็นผู้ที่อยู่เกินห่วงเวลาที่อนุญาตหรือ overstay permit นั่นเองครับในส่วนของมาตรการเยียวยาช่วยเหลือประชาชนผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในวันนี้นะครับทางสบทกได้ร่วมหารือกับผู้แทนหน่วยที่รับผิดชอบในการจัดส่งสินค้าตามช่องทางต่างๆเช่นกรมศุลกากรกรมเจ้าท่าการท่าเรือแห่งประเทศไทยซึ่งทุกหน่วยก็มีความพร้อมในการดำเนินมาตรการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการครับทั้งนี้ในรายละเอียดทางสบทกก็จะแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้ทราบต่อไปครับนอกจากนี้นะครับกระทรวงมหาดไทยเองก็ได้สั่งการศูนย์สั่งการชายแดนจังหวัดนะครับเร่งดำเนินการช่วยเหลือบรรเทาผู้ที่ได้รับผลกระทบในจังหวัดชายแดนโดยในวันนี้ศูนย์สั่งการชายแดนจังหวัดอุบลราชธานีครับได้มีการชี้แจงแนวทางการเพิ่มช่องทางจำหน่ายเครื่องอุปโภคบริโภคเช่นการประสานงานกับห้างร้านสถานที่จำหน่ายสินค้าการจัดงานในช่วงเทศกาลต่างๆนะครับรวมถึงการเปิดช่องทางร้องเรียนให้แก่ประชาชนด้วยนะครับโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนั้นเป็นผู้ประสานงานแล้วก็มีการประสานงานกับเครือข่ายพาณิชย์จังหวัดในจังหวัดใกล้เคียงนะครับจังหวัดชายแดนต่างๆในการนำผลิตภัณฑ์ของจังหวัดต่างๆเหล่านั้นนะครับมาช่วยจัดจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกันทั้งนี้ก็ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารัฐบาลไทยเองนั้นดำรงความเป็นเอกภาพในการดำเนินการครับในวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็มีกำหนดการเดินทางไปจังหวัดสระแก้วนะครับเพื่อติดตามสถานการณ์และรับฟังทุกสุขของพี่น้องประชาชนนะครับรวมทั้งตรวจเยี่ยมให้ขวัญและกำลังใจแก่กองกำลังป้องกันชายแดนและผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ด้วยครับ So good afternoon ladies and gentlemen, I would like to emphasize on several points regarding the security measures. Firstly, the operational mechanism of Thailand is carried out in a unified and systematic manner, and the measures implemented by Thailand are based on resolutions from the National Security Council, which includes high-level representatives from security agencies and other relevant departments under the Thai government. And these directives are passed down through the Ad Hoc Center for Thailand-Cambodia Border Situation, which otherwise also known as Team Thailand, which is a special task force established specifically to address the current Thailand-Cambodia situation. And the orders that are then passed down to the military task forces operating in the border areas. I'd just like to emphasize also that the ad hoc is tasked with integrating relevant work and addressing the impacts of the situation, such as providing relief and assistance to affected local populations. These would include Thai entrepreneurs, both operating domestically and abroad.
and also facilitating cross-border shipment of goods. In recent times, border checkpoint control measures have been tightened. However, Thailand continues to act in accordance with humanitarian and human rights grounds. People in the border areas, both Thai and Cambodia, are still able to return to their hometown and purchase daily essential consumer goods. Nevertheless, local authorities continue to enforce strict measures in screening individuals crossing the border. The arrest of Cambodian nationals, as in recent news coverage, was carried out in accordance with immigration law. One individual was arrested for entering the country without a permit, while the other was found to have overstayed her permit. Regarding relief measures to assist people and entrepreneurs affected by the current situation, today the Ad Hoc Center held discussions with representatives of agencies responsible for goods transportation through various channels, namely the Customs Department, Marine Department, and the Port Authority of Thailand. All agencies I mentioned confirmed their readiness to implement assistance measures to alleviate the burden on entrepreneurs, and the Ad Hoc Center will provide further details on this in due course. In addition, the Ministry of Interior, through its provincial border command centers, is expediting relief efforts for those affected in border provinces. For example, today, the Ubon Ratchathani Provincial Border Command Center outlined plans to expand distribution channels for consumer goods, including coordinating with retailers and distribution venues, organizing product fairs and festivals, establishing complaint channels for the public via the Provincial Commerce Office, and coordinating with provincial commerce networks to sell their local products as well. And today, the Prime Minister is scheduled to visit Sa Kaeo province to assess the situation, visit the local communities, and to boost morale of the personnel of the task force and those working in the area. And that wraps up the security aspect of the meeting today. ค่ะขอบคุณมากค่ะสุดท้ายนี้นะคะเช่นเดิมนะคะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะและสื่อมวลชนที่ให้ระมัดระวังการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ไม่ได้รับการตรวจสอบยืนยันนะคะและหลีกเลี่ยงการขยายข่าวปลอมนะคะที่น่าจะมีจุดมุ่งหมายเพื่อปลุกระดมเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดและความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดประเด็นขัดแย้งเพิ่มเติมนะคะและขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะติดตามข้อมูลข่าวสารและในบางกรณีก็จะมีคำชี้แจงด้วยนะคะจากแหล่งทางการและที่น่าเชื่อถือรวมถึง Facebook ของสบทกด้วยต่อไปนะคะ Let me briefly in English seek the cooperation and the understanding of the public at large and the media to be very cautious these days about disseminating unverified information and inadvertently spreading fake news which are intended to stir public resentment on both sides. This is to prevent misunderstanding and avoid fueling further tensions. We urge media and the public to follow information from official and credible sources, including the Ad Hoc Center's Team Thailand Facebook page, where we will aim to inform and clarify any fake news that we may come across. So that's it for us today. Thank you very much นะคะสวัสดีค่ะที่จบไป